สวัสดีค่ะวันนี้จะมาชวนทุกคนทำคัพเค้กช็อกโกแลตนะคะเป็นเค้กสูตรง่ายๆทำกินเองได้ในครอบครัวนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะขั้นตอนแรกทำส่วนผสมของไข่แดงค่ะใส่น้ำตาลลงในไข่แดงจากนั้นคนให้เข้ากันจนไข่แดงและน้ำตาลเป็นเนื้อเนียนค่ะเราจะใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองนะคะค่ะตีให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนแบบนี้นะคะจากนั้นใส่น้ำมันค่ะและคนให้เข้ากันจนได้เป็นส่วนผสมเนื้อเดียวกันนะคะอย่าลืมเลือกไข่สดใหม่นะคะเพื่อที่ว่าเค้กจะได้ไม่เหม็นคาวไข่จากนั้นใส่นมสดค่ะคนให้เข้ากันจนได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะจากนั้นเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนค่ะต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งกันค่ะใส่แป้งเค้กลงไปในที่ร่อนตามด้วยเบกกิ้งโซดาผงโกโก้และเกลือค่ะจากนั้นให้ร่อนรวมกันลงในภาชนะแล้วเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมของไข่แดงมาผสมกับแป้งค่ะได้อย่างนี้นะคะต่อไปให้ใส่ส่วนผสมของไข่แดงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะจากนั้นก็คนให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนค่ะในการคนนั้นก็ควรจะคนไปทางเดียวกันนะคะเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศคนจนได้แบบนี้แล้วให้พักไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปส่วนผสมของไข่ขาวต่อไปมาตีไข่ขาวค่ะเราใช้ไข่ขาวทั้งหมด3ฟองตีให้ขึ้นฟองหยาบจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาค่ะหากไม่มีครีมออฟทาทาสามารถใช้น้ำมะนาวได้นะคะต่อไปให้ใส่น้ำตาลค่ะโดยทยอยแบ่งใส่3ครั้งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาว่าตีไข่ขาวไม่ขึ้นลองดูไข่ของเรานะคะว่าเป็นไข่สดใหม่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นไข่สดใหม่เนี่ยเขาจะขึ้นง่ายแล้วก็เวลาแยกไข่แดงไข่ขาวค่ะไม่ให้ดูว่ามีไข่แดงติดมาไหมนะคะถ้ามีไข่แดงติดมาในไข่ขาวเนี่ยจะทำให้เขาตีขึ้นยากค่ะเราจะตีไข่ขาวนี้ให้ได้เนื้อเนียนเป็นสีขาวเงานะคะแล้วก็เป็นริบบอนลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ตั้งยอดอ่อนปลายยอดงอโค้งเล็กน้อยแบบนี้นะคะค่ะพอได้แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปจะนำส่วนผสมของไข่ขาวมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงและแป้งนะคะโดยแบ่งไข่ขาวออกมาผสม3ครั้งนะคะคนตะล่อมให้เข้ากันค่ะด้วยความเบามือคนให้ได้เป็นเนื้อเนียนเดียวกันนะคะใครสะดวกใช้ไม้พายก็สามารถใช้ไม้พายได้นะคะจะใช้ไม้พายหรือว่าใช้เป็นตะกร้อแบบนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะแล้วก็ควรจะคนไปในทางเดียวกันนะคะเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศพอได้เนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปใส่ถ้วยคัพเค้กค่ะเนื้อเค้กที่ได้จะประมาณนี้นะคะค่ะตักใส่ถ้วยคัพเค้กค่ะใส่ปริมาณเกือบเต็มถ้วยนะคะอย่าให้เต็มพอดีเพราะมันจะล้นได้ เราจะอบด้วยไฟประมาณ160องศา
นาน 15-20 นาทีนะคะทางนี้ก็แล้วแต่ไฟของแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะแต่ว่าโดยรวมก็คือใช้ไฟประมาณ160องศาใช้ไฟบนล่างนะคะค่ะก่อนนำเข้าอบก็ให้กระแทกพิมพ์แบบนี้สัก 2-3 ครั้งเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะเราจะพักไว้อยู่ในพิมพ์ประมาณ5นาทีวิธีการเช็คสุกก็คืออาจจะใช้ไม้สะอาดๆจิ้มลงไปในเนื้อเค้กนะคะถ้าไม่มีเศษเค้กติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะพอครบ5นาทีแล้วก็นำออกจากพิมพ์นะคะแล้วก็เรียงไว้บนตะแกรงให้เขาคลายเย็นหลังจากนั้นก็จะมาตกแต่งกันค่ะเราจะใช้เป็นวิปครีมผสมกับช็อกโกแลตนะคะเราจะนำวิปครีมไปเวฟให้ร้อนแล้วก็นำมาผสมกับดาร์กช็อกโกแลตค่ะแบบนี้นะคะคนให้ละลายนะคะแล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วก็นำไปเทใส่วิปครีมต้องพักให้เย็นก่อนนะคะถึงจะนำมาใส่ในวิปครีมแล้วเดี๋ยวก็จะนำไปตีให้ขึ้นฟูใส่เกลือเล็กน้อยนะคะเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะตีให้ขึ้นฟูนะคะจะตีขึ้นยากสักหน่อยนะคะวิธีการที่จะทำให้ตีขึ้นง่ายก็คือเราอาจจะนำโถหรือภาชนะที่เราใส่วิปไปแช่เย็นนะคะแช่ให้เย็นๆแล้วก็นำมาตีก็จะช่วยให้ขึ้นฟูได้ง่ายขึ้นค่ะหลังจากนั้นก็นำไปใส่ถุงบีบนะคะเราใช้หัวบีบ 2D นะคะวันนี้แล้วก็นำมาบีบบนหน้าคัพเค้กอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำทานกันเองในครอบครัวนะคะจากนั้นก็นำไปตกแต่งตามชอบเลยค่ะแบบนี้นะตกแต่งง่ายๆค่ะเราทำทานเองภายในครอบครัวนะคะเนื้อเค้กที่ได้ลองมาชิมกันเลยประมาณนี้เนื้อนุ่มๆนะคะวิปครีมก็นุ่มๆมีความหวานมีความเค็มนิดนึงเพราะเราใส่เกลือลงไปเสร็จแล้วนะคะสำหรับคัพเค้กช็อกโกแลตสูตรง่ายๆทำกินเองได้ในครอบครัวนะคะถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ